สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะพามาปลูกลิบินชาลีเบียงก้ากันนะคะลิบินชาลีเบียงก้าไม่ใช่ลิบินชาลีกลายพันธุ์นะคะเป็นพันธุ์เบียงก้าค่ะเป็นไม้นำเข้าจากฟิลิปปินส์ความแตกต่างของเบียงก้าก็คือต้นจะใหญ่แล้วก็ใบจะหนากว่าชมพูด่างค่ะแล้วก็จะมีใบสีชมพูหรือว่าใบเผือกแซมมานะคะแล้วก็จะมีสีเขียวค่ะลายด่างของเบียงก้าจะเป็นสีชัดเจนนะคะอันนี้คือชมพูด่างกลายพันธุ์เขากลายมาเป็นสีเขียวแต่เขาไม่เหมือนสีเขียวธรรมดานะคะคือใบเขาจะเล็กกว่าแล้วก็หนากว่าแล้วก็ต้นเขาก็จะใหญ่แล้วก็จะใบจะเป็นมันเงาสวยงามค่ะอันนี้คือชมพูธรรมดานะคะใบเขาจะใหญ่เขาก็จะไม่สามารถกลายไปเป็นเบียงก้าได้นะคะเพราะว่าเบียงก้าใบจะยาวหนาอันนี้เป็นชมพูธรรมดานะคะอันนี้เป็นชมพูด่างก็ไม่สามารถไปเป็นเบียงก้าได้เพราะว่าใบจะบางแล้วก็ต้นเล็กกว่าเบียงก้ามากนะคะก่อนที่เราจะปลูกเบียงก้าเราก็ต้องมาเลือกกิ่งพันธุ์ที่เป็นลายด่างนะคะถึงจะได้เบียงก้าที่ด่างเราก็จะเลือกสีเขียวแล้วก็สีชมพูออกไปปลูกต่างหากค่ะ